บทสรุปปรัชญาสโตอิกวินัยแห่งการปกครองตนในเอพิโซดนี้จะเป็นพาร์ทสุดท้ายสำหรับบทสรุปของหนังสือ Daily Stoic ครับการปกครองตนต้องปกครองจากข้างในหากใครก็ตามที่สามารถควบคุมความคิดการกระทำและความมุ่งมั่นของตัวเองได้คนคนนั้นจะสามารถปกครองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเพราะคนที่ปกครองได้ยากที่สุดคือตัวเราเองฉะนั้นในพาร์ทสุดท้ายนี้ครับเราจะมาหาบทสรุปแห่งการปกครองตนจากหนังสือ Daily Stoic ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในพาร์ทแรกครับเราพูดถึงเรื่องของ perception การมองโลกใครก็ตามที่สามารถฝึกปรือด้วยความรู้ฝึกทัศนคติของตัวเองการมองโลกของคนคนนั้นจะเปลี่ยนไปครับหากคุณผู้ฟังยังไม่ได้ฟังพาร์ทแรกผมเรียนเชิญให้ทุกท่านเรียนรู้ในการสร้างวินัยแห่งการมองโลกก่อนส่วนในพาร์ทที่2จะเป็นเรื่องของการกระทำและความมุ่งมั่น action and will ปรัชญาสโตอิกครับผมจะย้ำอีกครั้งว่าจุดสูงสุดที่เรามานั่งเรียนรู้ปรัชญานี้คือการเป็นยูไดโมเนียครับคำว่ายูไดโมเนียก็คือคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะเรียกว่า best version หรือ the greatest version นั่นคือจุดมุ่งหมายที่เราจะไปกันครับฉะนั้นในพาร์ทนี้เราจะมาสร้างวินัยแห่งการกระทำและความมุ่งมั่นผมจะเริ่มมาที่เฟสที่2นะครับ the discipline of action วินัยแห่งการกระทำสู่การเป็นยูไดโมเนียแน่นอนครับเรามีความคิดของคนแข็งแกร่งแล้วเราฝึกความคิดของตัวเองแล้วการกระทำก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาแล้วเราจะต้องลงมือทำสิ่งที่มีความหมายแบบไหนล่ะถึงจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ในพาร์ทนี้ผมจะสรุปออกมาเป็น2เฟสนะครับเฟสของแอคชั่นกับเฟสของวิลเรามาเริ่มตรงที่แอคชั่นก่อนเฟสของแอคชั่นครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนที่1คือ right action การกระทำที่ถูกต้องกับส่วนที่2คือ problem solving การจัดการปัญหาในชีวิตเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนการกระทำแบบไหนถึงจะทำให้เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเราต้องมีวิธีการแบบไหนคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับหลายคนลงมือทำบางสิ่งบางอย่างวันแล้ววันเล่าแต่ก็ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำจะประสบความสำเร็จนี่คือความท้าทายในการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตในกฎข้อที่1ของ right action be the person you want to be จงเป็นคนอย่างที่คุณปรารถนาครับการกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ก่อนที่เราจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เราอยากจะเป็นคนคนนั้นเป็นแบบไหนคนคนนั้นจะมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับจงเป็นคนที่ท่านปรารถนาเป็นคำสั้นๆแต่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งคุณผู้ฟังน่าจะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เราทำบางสิ่งบางอย่างแต่เราต้องละทิ้งตัวตนของตัวเองเพราะผลลัพธ์ที่มันตามมาเรากลับรู้สึกว่าความสำเร็จที่เราสร้างมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์การเติมเต็มของชีวิตเลยนี่คือแก่นของปัญหาครับเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวคุณจริงๆคุณจะเจอปัญหาแน่ๆฉะนั้นในกฎข้อนี้สำคัญมากจงเป็นคนที่คุณปรารถนาหากผมถามคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้คนคนนั้นพูดจาอย่างไรแต่งตัวแบบไหนคนคนนั้นจะรายล้อมตัวเองไปด้วยความสัมพันธ์ประเภทไหนคุณผู้ฟังลองตอบคำถามที่สะท้อนถึงตัวตนที่คุณกำลังจะเป็นให้ได้ครับเพราะถ้าคุณตอบได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมันจะมีจุดมุ่งหมายในตัวมันเองนี่คือกฎข้อที่1ของ right action ข้อที่2 show not tell what you know จงแสดงผ่านการลงมือทำอย่าได้เอ่ยกล่าววาจาว่าท่านรู้อะไรครับในเรื่องของการกระทำผลลัพธ์ความสำเร็จจากการลงมือทำคือการสื่อสารที่เด็ดขาดที่สุดครับหลายครั้งที่เรามีความปรารถนาและเราไปโต้เถียงกับคนอื่นหลายครั้งที่เรามีความเชื่อที่เราคิดว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่คนอื่นอาจจะไม่ได้เชื่อแบบเราเมื่อใดก็ตามที่เราเอาความเชื่อของเราไปยัดเยียดให้กับคนอื่นคุณกำลังทำในสิ่งที่ผิดพลาดครับเพราะมันคือความล้มเหลวที่กำลังจะเกิดขึ้นในปรัชญาสโตอิกเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับพูดให้น้อยฟังให้มากยิ่งคุณพูดเยอะคุณจะยิ่งดูธรรมดามากเท่านั้นผมว่านี่เป็นความจริงผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงใครก็ได้ที่เขาพูดเยอะมากเลยต่อให้สิ่งที่เขาพูดมันจะดูน่าสนใจขนาดไหนแต่เมื่อเขาพูดเยอะเกินไปเขาจะดูกลายเป็นคนธรรมดามากขึ้นเท่านั้นซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงจิตวิทยาของมนุษย์ได้ค่อนข้างดีครับหากคุณต้องการจะโน้มน้าวใจใคร
การลงมือทำคือคำพูดที่เด็ดขาดที่สุดครับฉะนั้นจงแสดงผ่านการลงมือทำเท่านั้นไม่จำเป็นต้องพูดว่าท่านรู้อะไรในสังคมนี้ไม่จำเป็นต้องมีการโต้เถียงเพราะผลลัพธ์จากการกระทำบ่งบอกความสำเร็จในตัวมันอยู่แล้วนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ครับ Don't be inspired but be inspired อย่าแสวงหาแรงบันดาลใจแต่จงเป็นแรงบันดาลใจครับผมเชื่อว่าคนที่คุณผู้ฟังสามารถเป็นและคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนนั้นต้องมีความเป็นผู้นำคนนั้นจะต้องมีแรงบันดาลใจต่อผู้อื่นก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสไปบรรยายเรื่องการให้ทำพอดแคสต์นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทุกคนสนใจมากเลยก็คือคำว่าอินฟลูเอนเซอร์หมายถึงคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นครับเป็นคนที่มีอิทธิพลนั่นเองคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่ใช่คนที่แสวงหาแรงบันดาลใจแต่เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้มาแสวงหานั่นคือคนที่ท่านต้องเป็นครับในวันนี้หากคุณสามารถส่งต่อความรู้สึกดีๆอิทธิพลหรือแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้นั่นแหละครับคือคุณเป็นยูเดโมเนียคุณเป็นผู้นำคนหนึ่งและเราลองนึกถึงผู้นำระดับโลกครับทุกคนที่เรานึกถึงล้วนแล้วสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเองแล้วการกระทำของเขาเนี่ยแหละกลายเป็นต้นแบบให้คนอื่นๆได้เรียนรู้นี่คือความน่าสนใจครับหากคุณอยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปกฎข้อที่4 sweat the small stuff ใส่ใจสิ่งเล็กน้อยเพราะมันจะหล่อหลอมสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในภายหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำแล้วมันสำเร็จเช่นอะไรตอนที่ตื่นเช้าขึ้นมาหากคุณเก็บที่นอนการเก็บที่นอนนั้นจะเป็นความสำเร็จที่เล็กวงเล็บมากๆครับเมื่อคุณเก็บที่นอนคุณไปออกกำลังกายความสำเร็จจากการออกกำลังกายเป็นความสำเร็จที่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรคุณออกกำลังกายเสร็จคุณเลือกคุมอาหารที่ดีต่อตัวเองมันก็เป็นความสำเร็จที่ดูไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อคุณทำแบบนี้นานเข้าความสำเร็จเล็กๆมันจะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าสมองคุณจะปลอดโปร่งมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นพอคุณมีคุณภาพที่ดีคุณก็มีความสุขในตัวเองพอคุณมีความสุขในตัวเองคุณก็มีความสุขกับผู้อื่นพอคุณสามารถทำให้ผู้อื่นได้รับความรู้สึกดีๆอิทธิพลการร่วมมือมันก็จะเกิดขึ้นกิจการที่คุณทำโอกาสความสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับทั้งหมดเริ่มมาจากจุดเล็กๆทั้งหมดเลยบทนี้ทำให้ผมนึกถึงบทเรียนของโค้ชจอห์นวูเดนครับโค้ชจอห์นวูเดนตอนที่เขาเข้ารับการเป็นโค้ชของทีมกีฬาบาสเกตบอลใหม่ๆเขาไม่ได้บอกกีฬาให้ฝันถึงถ้วยรางวัลหรือให้ฝันถึงการชิงแชมป์เขาไม่ได้บอกนักกีฬาแบบนั้นเลยครับสิ่งที่เขาปลูกฝังนักกีฬาก็คือใส่ใจสิ่งเล็กๆคุณออกมาซ้อมกีฬาคุณโกนหนวดหรือยังคุณแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังถุงเท้าที่คุณใส่สะอาดหรือไม่รองเท้าของคุณได้รับการทำความสะอาดมากแค่ไหนเพราะถ้ารองเท้ากับถุงเท้าของคุณไม่สะอาดพอคุณเกิดบาดแผลจากการเล่นกีฬามันก็มีโอกาสจะติดเชื้อง่ายขึ้นพอคุณติดเชื้อคุณก็วิ่งไม่ได้พอคุณวิ่งไม่ได้คุณก็มาเล่นกับทีมไม่ได้พอคุณเล่นกับทีมไม่ได้ก็หมายความว่าทีมเสียกำลังคนไป1คนโอกาสความพ่ายแพ้มันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่ากรอบความคิดของการใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับทำให้โค้ชจอห์นวูเดนสามารถพาทีมบาสเกตบอลของเขาประสบความสำเร็จได้แชมป์ติดต่อกันประมาณ10ครั้งครับนี่คือความมหัศจรรย์ของการใส่ใจสิ่งเล็กๆผมกล้าบอกเลยว่าความสำเร็จในชีวิตของคุณผู้ฟังไม่ได้เกิดจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วข้ามวันเห็นผลไม่ใช่เลยครับแต่มันเกิดจากการทำสิ่งเล็กๆในวินาทีนี้แล้วมันต่อยอดเป็นความสำเร็จที่ใหญ่กว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับและอีกบทเรียนหนึ่งครับจะเป็นของ Make Your Bed ของนายพลแมคราเวนการฝึก Navy SEAL ของนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนะครับสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากเลยก็คือระเบียบวินัยแน่นอนครับการฝึกหน่วยรบพิเศษระเบียบวินัยแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการฝึกระเบียบวินัยของเหล่านักรบพิเศษนะครับเขาจะฝึกตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเลยการขัดรองเท้าการดูแลเครื่องแต่งกายการดูแลอุปกรณ์ในการทำการฝึกสิ่งที่มันน่าสนใจอยู่ตรงนี้สมมตินะครับผมเข้าอยู่ในหน่วยรบพิเศษ Navy SEAL ผมดูแลเครื่องแต่งกายดีมากรองเท้าผมขัดเงาเข็มขัดเครื่องหมายอะไรผมขัดเรียบร้อยเลยแต่พออีกสักพักหนึ่งมีนกหวีดเป่ารวมผมเข้าไปรวมในแถวสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดจะไปอยู่ในทะเลครับเพราะครูฝึกจะหาเรื่องลงโทษนักเรียนซึ่งนั่นหมายความว่ารองเท้าที่คุณขัดเสื้อผ้าที่คุณจัดมาทั้งคืนจะตกไปอยู่ในทะเลและจะถูกทรายกลิ่นทั้งหมดเลยแต่คุณผู้ฟังครับสิ่งที่ครูฝึกต้องการสอนก็คือไม่ว่าคุณจะดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตดีขนาดไหนก็ตาม
มันก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเสมอคุณไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ถึงอย่างไรคุณก็จะต้องดูแลสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นให้ดีเพราะมันคือสิ่งที่คุณควบคุมได้ส่วนผลลัพธ์อื่นๆที่จะตามมาคุณควบคุมไม่ได้คุณก็แค่ยอมรับโชคชะตาแต่ตรงนี้ครับพอนักเรียนทุกคนจบออกมาเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันภูมิปัญญาการใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละการดูแลเสื้อผ้าการดูแลรองเท้าการปูเตียงนอนให้ตึงซึ่งปูยากมากครับเป็นภาพเปล่าๆเลยเจ้าสิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีกำลังใจในการฝึกยามเช้าครับเพราะมันเป็นความสำเร็จเล็กๆเป็นมินิวิกตอรี่แต่มันทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้จะต้องเป็นวันของเขาแน่นอนมันเป็นภูมิปัญญาการฝึกและใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆครับฉะนั้นวันนี้คุณได้เริ่มต้นวันด้วยชัยชนะเล็กๆแล้วหรือยังถ้ายังคุณทำได้ครับเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยต่อไปจะเป็นส่วนที่2เป็นพาร์ทที่2พาร์ทแรกผมพูดเลยว่า right action คืออะไรพาร์ทที่2จะเป็น problem solving การจัดการปัญหาในชีวิตปัญหาบางครั้งก็มาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้บางทีวิกฤตบางอย่างก็เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดซึ่งมันเกิดแน่ๆครับหลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้จบท่านหนีปัญหาไม่พ้นคำถามก็คือถ้าหากการใช้ชีวิตจะหนีไม่พ้นโชคชะตาแห่งการเจอปัญหาเราจะรับมืออย่างไรในปรัชญาสโตอิกให้ความสำคัญกับสิ่งนี้และเป็นกฎข้อแรกของพาร์ทนี้ครับข้อที่1 The obstacle is the way อุปสรรคในชีวิตคือทางออกครับข้อนี้ตรงตัวครับก่อนหน้านี้ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านหนังสืออุปสรรคคือทางออกความน่าสนใจอยู่ตรงนี้หากคุณไม่เคยเจออุปสรรคหรือความท้าทายเลยคุณกำลังล้มเหลวโดยไม่รู้ตัวเพราะคนนะครับจะไม่มีทางเติบโตได้หากขาดความท้าทายและความยากลำบากในชีวิตมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับหากพูดถึงเรื่องตำราความสำเร็จความโชคร้ายวิกฤตหายนะปัญหาสิ่งเหล่านี้คือมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของชีวิตคุณจะเติบโตจากมหาวิทยาลัยนี้มากที่สุดครับเพราะบางครั้งบางวิชาชีวิตรั้วการศึกษาก็ไม่สามารถมอบให้เราได้แต่ประสบการณ์ชีวิตจริงอุปสรรคที่คุณเจอสอนคุณแน่ๆอยู่ที่ว่าคุณจะเรียนรู้จากพวกเขาหรือไม่เท่านั้นเลยครับฉะนั้นอุปสรรคที่คุณเจออยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านกำลังเจอปัญหามันคือทางออกครับมันมีโอกาสในตัวมันเองอยู่ที่ว่าคุณได้ฝึก perception หรือการมองโลกของคุณอย่างไรมันจะย้อนกลับไปตั้งแต่เฟสที่1ฉะนั้นนี่คือกฎข้อที่1ในการจัดการทุกปัญหาอุปสรรคมันคือทางออกฉะนั้นอย่าหลีกหนียิ่งคุณหนีคุณจะยิ่งไม่พ้นต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2 Do difficult while it easy Do what is great while it's small จงทำสิ่งที่ยากในขณะที่มันยังง่ายจงทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันยังเล็กน้อยนี่เป็นโค้ดที่ผมชอบมากและส่วนหนึ่งก็ถูกเขียนอยู่ในตำราพิชัยสงครามนะครับบางทีปัญหาใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นอาจสามารถถูกแก้ได้ตั้งนานแล้วแต่เราผัดผ่อนผัดวันประกันพรุ่งพอเราผัดผ่อนไม่ยอมแก้ไขปัญหามันก็จะพอกพูนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนท้ายที่สุดมันกลายเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมากผมจะยกตัวอย่างเช่นสุขภาพยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เจอปัญหาสุขภาพแต่ครับคำว่าการดูแลสุขภาพมันสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เรายังสุขภาพดีครับแต่มันจะกลายเป็นปัญหาทันทีถ้าเราไปดูแลสุขภาพในตอนที่สุขภาพของเราเริ่มทรุดโทรมเพราะมันจะไม่ใช่การป้องกันมันจะกลายเป็นการแก้ไขการแก้ไขมันทำได้ยากกว่าการป้องกันครับปัญหาทุกอย่างที่คุณเจอหากมันเป็นปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้มันมีความเป็นไปได้มากว่าคุณไม่ได้แก้มันทั้งที่คุณควรจะทำตั้งนานแล้วผมมีเรื่องราวหนึ่งในแวดวงธุรกิจมาเล่าให้คุณผู้ฟังในการที่ CEO คนหนึ่งถูกไล่ออกครับเขาทำสถิติมาเลยว่าเหตุผลที่ CEO ถูกพิจารณาให้ออกหลักๆนะครับเป็นเพราะ 1. ไม่ยอมตัดสินใจในเรื่องที่ควรตัดสินใจ 2. ผัดผ่อนเรื่องที่สำคัญไม่ยอมทำงานที่สำคัญแล้วปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆและ 3. ครับไม่มีวิสัยทัศน์หมกมุ่นแต่กับงานอยู่ตรงหน้าแต่ไม่รู้ว่าภาพรวมที่ใหญ่ควรที่ควรจะทำคืออะไรแต่ปัญหาหลักๆที่น่าสนใจก็คือเหตุผลที่ CEO ถูกไล่ออกเป็นเพราะไม่ยอมตัดสินใจเรื่องที่สำคัญตั้งแต่เนิ่นๆครับคุณผู้ฟังเคยผัดผ่อนการตัดสินใจหรือเปล่าบางครั้งเรารู้ว่ามันมีปัญหานี้เกิดขึ้นอยู่แต่เราก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรซึ่งนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากส่วนหนึ่งเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ครับหากตอนนี้มีปัญหาสิ่งที่ควรทำคือวางแผนครับลองคิดดูว่ามีวิธีการไหนบ้างที่พอจะทำให้ปัญหามันหายหรือสิ่งที่เราทำอยู่ในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดหรือ worst case scenario เราจะเตรียมตัวได้อย่างไรเพราะถ้าเราไม่เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเราจะแก้ไม่ได้ครับหากเราเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายจริงๆแต่ไม่มีแผนรับมือเลยโอกาสที่มันจะล้มเหลวมากขึ้นมันก็สูงยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการว่ายน้ำครับผมว่าอันนี้เปรียบเทียบได้ชัดเจนมากการว่ายน้ำจะต้องฝึกตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหมครับ
ถ้าเราไปฝึกว่ายน้ำตอนจมน้ำโอกาสที่จะรอดชีวิตก็แทบไม่มีเลยนี่เป็นปรัชญาที่สำคัญมากสำหรับชีวิตครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถูกกระทำจากสิ่งที่เล็กน้อยฉะนั้นทำสิ่งที่ยากในตอนที่มันยังง่ายอย่ารอให้สิ่งที่ง่ายกลายเป็นสิ่งที่ยากลำบากเพราะถึงเวลานั้นคุณจะแก้ไม่ทันครับนี่คือกฎข้อที่2ของ problem solving ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3 find any excuses to win หาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้ท่านชนะครับ บทเรียนนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถูกเขียนลงไปในหนังสือ Daily Stoic ครับ และเป็นสิ่งที่หน่วย Navy SEAL เขาใช้กัน ประโยคนี้ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง Lone Survivor ที่เขาเป็นหนังของทหาร Navy SEAL นะครับที่ต้องทำการรบในอัฟกานิสถาน ในช่วงแรกเริ่มจะเป็นการฉายภาพของเหล่าทหารนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่ทำการฝึกอยู่ จะมีอยู่ประโยคนึงที่ค่อนข้างตราตรึงใจครับ หากวันนี้คุณกำลังพ่ายแพ้หาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณชนะ อย่ายอมแพ้นั่นเอง find any excuses to win เป็นประโยคที่ใช้เตือนใจได้ดีมาก ปัญหาในชีวิตทุกอย่างมีทางออกครับ คุณมีเวลาแก้ไขให้ได้ทั้งชีวิต ฉะนั้นแล้วหากตอนนี้กำลังเจอปัญหา หาข้ออ้างอะไรก็ได้ครับ ที่จะทำให้คุณไม่แพ้ และทำให้คุณชนะ ข้อนี้ตรงตัวมาก เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถูกบั่นทอนแรงบันดาลใจมากที่สุด มันก็เป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราพ่ายแพ้นั่นเอง ความคิดครับ พิสูจน์ร่างกายด้วยความคิดพิสูจน์ความสำเร็จด้วยจิตวิญญาณอย่าปล่อยให้ตัวเองหาข้ออ้างแห่งความล้มเหลวตรงกันข้ามหาข้ออ้างอะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณชนะนี่คือกฎข้อที่3ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4ครับ doing the right things is enough แค่เลือกทำสิ่งที่สำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับผมจะย้อนกลับไปในหนังสือ Ego is the enemy ในชีวิตของเราจะมี2ทางเลือกคือ 1. เป็นคนสำคัญกับ 2. ทำในสิ่งที่สำคัญอาจจะไม่ได้มีทางเลือกไหนที่ดีกว่ากันแต่อยู่ที่ว่าคุณจะต้องการมีช่วงสุดท้ายของชีวิตอย่างไรหากคุณต้องการเป็นคนที่มีความสุขมีความพึงพอใจมีความสัมพันธ์ที่จริงใจคุณต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าคุณอยากมีอำนาจอยากมีฐานะอยากมีชื่อเสียงแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะยั่งยืนหรือเปล่าคุณก็แค่เลือกที่จะเป็นคนสำคัญแต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งสำคัญคุณแค่ทำสิ่งสำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับเพียงแค่คุณทำสิ่งที่มีความหมายส่วนผลลัพธ์อื่นๆที่มันจะตามมาไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์อะไรไม่ต้องสนครับแค่คุณได้ทำสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีคุณธรรมแค่นั้นเหตุผลของมันก็เพียงพอในตัวมันเองแล้วข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ลึกซึ้งครับบางทีเราทำอะไรเราก็ต้องหวังผลแต่บางครั้งหากสิ่งที่เราทำมันไปขัดกับคุณธรรมผลลัพธ์ที่ตามมาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่าอะไรเลยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่มันตรงกับคุณธรรมของตัวเองการกระทำนั้นก็จะเป็นรางวัลในตัวมันเองเช่นกันเพียงแค่คุณได้ทำสิ่งที่มีความหมายและสิ่งที่สำคัญเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับนี่คือกฎข้อที่4ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ปรัชญานี้เราเรียนรู้เพื่ออะไรครับสำหรับกฎข้อนี้ครับ we learn not for fun but for life คุณไม่ได้เรียนรู้ปรัชญาเพื่อความสนุกแต่คุณเรียนรู้ปรัชญาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตผมเชื่อว่าทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่บางทีเราก็ไม่สนุกครับการพัฒนาตัวเองการอ่านหนังสือการพาตัวเองไปเรียนรู้บางทีมันก็น่าเบื่อครับผมยอมรับว่าบางครั้งก็เบื่อแต่เราก็ไม่ได้เรียนรู้เพื่อที่จะสนุกเราเรียนรู้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตนั่นคือเหตุผลเราต้องการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรารู้ว่าทางที่จะไปมันก็ไม่ได้สนุกมันก็ไม่ใช่ทางที่หรูหราแต่อย่างใดแต่เรารู้ได้แน่ว่ามันจะมีผลลัพธ์บางอย่างเป็นผลรางวัลอันหอมหวานที่เราคู่ควรกับมันนี่คือเหตุผลที่คุณผู้ฟังพัฒนาตัวเองเรียนรู้และผมเชื่อว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกแน่นอนที่คุณเลือกที่จะฟังพอดแคสต์ฉะนั้นครับคุณไม่ได้เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อความสนุกแต่อย่างใดคุณแค่เรียนรู้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตครับนี่คือทั้งหมดของเฟสที่2การกระทำทั้งหมดเกิดขึ้นจากการมีจิตวิญญาณที่สูงส่งและการกระทำต่อจากนั้นจะเป็นผลรางวัลตอบแทนในตัวมันเองต่อไปจะเป็นเฟสที่3ครับเป็นเฟสสุดท้ายของหนังสือ Daily Stoic Discipline of Will วินัยแห่งความเต็มใจครับพูดง่ายๆเลยก็คือความเต็มใจแห่งการใช้ชีวิตในหนังสือปรัชญาสโตอิกจะมีอยู่คำหนึ่งชื่อว่า amor fati คำว่า amor fati ในที่นี้คือ embrace your life whatever happen จงยอมรับในโชคชะตาของท่านไม่ว่าท่านจะเจออะไรก็ตามครับคำว่า amor fati เป็นคำที่ลึกซึ้งมากเดี๋ยวจะอยู่ในกฎข้อนี้เช่นกันเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนLife isn't a dance, it's a war นี่คือกฎข้อที่1ครับชีวิตไม่ใช่การเต้นรำมันคือการทำศึกสงคราม
การเต้นรำระหว่างการเต้นรำเราจะรู้สึกสนุกเราจะรู้สึกโฟลว์รู้สึกหลงไหลไปกับการกระทำแต่บางทีชีวิตก็ไม่ใช่แบบนั้นบางทีชีวิตก็ส่งปัญหาบางอย่างที่คุณไม่อยากเจอแต่โลกก็ไม่เคยสนเลยว่าเราจะรู้สึกต้องการหรือไม่ต้องการนี่คือชีวิตครับชีวิตไม่ต่างจากการทำศึกเลยหากคุณไม่เตรียมพร้อมที่จะทำศึกพอเกิดปัญหาในชีวิตเข้ามาคุณก็จะแพ้แต่ถ้าคุณเตรียมตัวเองดีพัฒนาตัวเองฝึกความคิดฝึกการกระทำของตัวเองให้สูงส่งอยู่เสมอพอเจอความท้าทายเข้ามาคุณก็จะชนะเท่านั้นเลยครับนี่เป็นเหตุผลครับทำไมบางครั้งชีวิตก็ไม่ใช่การเต้นรำแต่ชีวิตเปรียบเสมือนการทำศึกสงครามทางจิตวิญญาณและคุณจะแพ้ไม่ได้เพราะถ้าคุณแพ้คุณจะต้องวนลูปอยู่กับปัญหาเดิมๆแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเอาชนะนั่นแหละครับคือการตัดสินใจที่จะเอาชนะศึกนั้นนั่นเองต่อไปบทข้อที่2ครับ always be kind จงเต็มใจที่จะเป็นคนดีคำว่า kind ในที่นี้อาจจะเป็นคนดีหรือใจกว้างก็ได้ผมจะนำประโยคดังกล่าวนี้จากท่านมาร์คัส ออเรเลียสมาให้คุณผู้ฟังลองคิดตาม Don't act as if you will live for 10,000 years death hang over you while you live while you have in its power be good อย่าทำตัวเรากับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านดังนั้นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังได้รับอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีเต็มใจที่จะเป็นคนดีครับข้อนี้เป็นประโยคที่เตือนใจและจะถูกเขียนอยู่ในปรัชญาสโตอิกเสมอท่านมาร์คัส ออเรเลียสได้กล่าวเอาไว้หากเราใช้ชีวิตเรากับว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ทุกสิ่งที่คุณทำมันจะไปในทางที่ดีครับเพราะอะไรเพราะมนุษย์ถูกกำหนดด้วยความตายเพียงแค่ว่าเราหลงลืมไปว่าวันหนึ่งเราจะต้องจากไปดังนั้นแล้วหากเราตระหนักถึงสิ่งนี้เราจะไม่ปล่อยให้อิทธิพลด้านลบหรือเราจะไม่ปล่อยให้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการเข้ามาในชีวิตเราจะปฏิบัติกับผู้อื่นราวกับว่าเราอาจจะไม่ได้เจอพวกเขาอีกแล้วและผมเชื่อว่าตัวตนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้คนคนนั้นจะต้องใจกว้างมีคุณธรรมมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างแน่นอนนั่นคือยูไดโมเนียที่เรากำลังจะเป็นฉะนั้นครับ be good จงเป็นคนดีต่อไปครับข้อที่3 อโมฟาติเต็มใจโอบรับโชคชะตาของท่านเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนแล้วดีเสมอครับเท่านั้นเลยครับสำหรับข้อนี้คำว่าอโมฟาติในที่นี้มันคือการโอบรับเต็มใจยอมรับโชคชะตาตัวตนที่คุณเป็นอยู่ในวินาทีนี้ล้วนแล้วถูกหล่อหลอมจากตัวตนในอดีตไม่ว่าอดีตที่คุณเคยผ่านมามันจะดีหรือมันจะแย่แต่มันมีเหตุผลครับบางครั้งโชคร้ายที่คุณเจอในตอนนี้คุณอาจจะไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าโชคร้ายในตอนนี้มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในอนาคตได้หรือไม่แต่หลายครั้งมันจะเป็นแบบนั้นทุกๆความสำเร็จเกิดจากการล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าหรือทุกๆความโชคดีเกิดจากการกล้าเผชิญหน้ากับความเลวร้ายโดยไม่เกี่ยงว่าคุณจะพร้อมหรือไม่มันคือความกล้าหาญฉะนั้นข้อนี้ครับ Amor Fati embrace your life จงเต็มใจโอบรับโชคชะตาของท่านเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่4 you don't owe anything จงเต็มใจที่จะปล่อยวางบทนี้ทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ตอนนี้คุณแค่ยืมมาครับซึ่งนั่นหมายความว่าวันหนึ่งคุณจะต้องคืนสิ่งที่คุณมีอยู่คืนไปให้กับเจ้าของรวมไปถึงร่างกายของคุณด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติคุณผู้ฟังในตอนนี้ครับคุณแค่ยืมมาครับร่างกายในตอนนี้วันหนึ่งเราก็จะต้องคืนฟ้าดินไปวันหนึ่งก็จะถูกดินกลืนกินไปของทุกอย่างที่เรามีอยู่ในตอนนี้เราเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เลยมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยแม้แต่ความสัมพันธ์ที่อยู่กับเราในตอนนี้วันหนึ่งเขาก็จะต้องจากไปถึงแม้ในตอนนี้เขาอยู่กับเราแต่จริงๆแล้วเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองเราไม่ได้ครอบครองอะไรเลยในโลกใบนี้นอกเสียจากความคิดและจิตวิญญาณครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรที่จะต้องเรียนรู้การปกครองความคิดและจิตวิญญาณให้เป็นเพราะมันคือสิ่งเดียวที่เราเอาติดตัวไปด้วยได้ฉะนั้นครับ you don't owe anything คุณไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งใดทั้งนั้นฉะนั้นแล้วจงเต็มใจที่จะปล่อยวางต่อไปครับกฎข้อที่5 life is long if you know how to use it ชีวิตเป็นสิ่งที่ยืนยาวครับถ้าคุณรู้ว่าจะใช้อย่างไรข้อนี้ค่อนข้างลึกซึ้งเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังสมมุติว่าเวลาชีวิตที่คุณเหลืออยู่ตีค่าเป็นชั่วโมง1ชั่วโมงจะเท่ากับเหรียญหนึ่งซึ่งคุณจำเป็นจะต้องเอาเหรียญนั้นหยอดเข้าไปในช่องรูเล็ตเพื่อที่จะเสี่ยงทายเป็นเหมือนการพนันเลยแล้วเหรียญนั้นครับ1ชั่วโมงเท่ากับ1เหรียญหากคุณเอาเหรียญไปหยอดในช่องใดก็ตาม
ผลลัพธ์ที่ออกมาคุณอาจจะไม่รู้เพราะมันไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เช่น สมมติผมเอาเหรียญเวลาชีวิตของผมไปหยอดกับสิ่งที่เรียกว่าเล่นโซเชียลมีเดีย ตอนแรกผมอาจจะมีความสุขก็จริง แต่เวลาผ่านไปผลลัพธ์อาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ผมปรารถนาก็ได้ เพราะผมใช้เวลาชีวิตของผมไปทำสิ่งที่ไร้สาระ หรือผมมีเวลาชีวิตอยู่เป็น1 ชั่วโมงเท่ากับ1 เหรียญ ผมเอาไปหยอดช่องของการอ่านหนังสือ ผมอาจจะได้ผลลัพธ์ความสำเร็จบางอย่างกลับมา ผมอาจจะได้การพัฒนาตัวเองกลับมา ทีนี้ครับข้อนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมาก เราทุกคนต่างมีเหรียญแห่งโชคชะตาอยู่ตลอดเวลา ทุกชั่วโมงที่เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรก็ตาม มันเปรียบเสมือนการเอาเหรียญหนึ่งไปหยอดในช่องกงล้อเสียงทาย สิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่มันมีการเสี่ยงโชคบางอย่างเกิดขึ้น ทุกวินาทีครับ ชั่วโมงเวลาชีวิตของเราลดลงไปเรื่อยๆ เหรียญที่เราครอบครองอยู่ก็จะค่อยๆหายไปทีละเหรียญหายไปทีละเหรียญวันหนึ่งก็จะหายไปทีนึงก็24 เหรียญคุณจะใช้เหรียญนั้นไปกับเรื่องอะไรครับ นี่คือชีวิตจะเป็นสิ่งที่ยืนยาวถ้าคุณรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตไปกับเรื่องอะไร หากคุณใช้ชีวิตไปกับเรื่องที่ไร้สาระชีวิตมันก็จะแสนสั้นเพราะคุณไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยซ้ำฉะนั้นข้อนี้ครับจงใช้เหรียญชีวิตของคุณใส่ไปในช่องการทำสิ่งที่สำคัญ อย่าใช้เวลาไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะต่อให้คุณจะทำมากขนาดไหน มันก็ไม่สำคัญครับ นี่คือกฎข้อที่ 5 ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 6 We are dying slowly เราทุกคนต่างกำลังตายลงไปอย่างช้าๆครับ เวลาชีวิตของเราลดลงไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ แต่นั่นคือความจริงที่ทั้งตัวคุณผู้ฟังและตัวผมเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎข้อนี้ได้เลย ความตายคือกฎที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ความตายคือสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หากเราฝืนความตาย เราอาจกำลังตายทั้งเป็นโดยไม่รู้ตัว ในข้อนี้ปรัชญาสโตอิกเขาได้เขียนครับ หากใครก็ตามที่กลัวความตาย นั่นหมายความว่าเขากำลังจะตายจริงๆ เพราะความกลัวตายน่ากลัวกว่าความตายครับ เพราะสุดท้ายแล้วความตายคือธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ ความตายคือการเปลี่ยนผ่านทางโชคชะตาของชีวิต ฤดูกาลมีร้อนสนับหนาว ชีวิตก็จะต้องมีสูญสิ้น มีเกิดแล้วก็ดับ วนอยู่อย่างนี้ไปไม่จบสิ้น นี่คือกฎทางธรรมชาติ และเราไม่มีทางฝืนได้แต่อย่างใด และทุกวินาทีที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้ ก็กำลังค่อยๆ เข้าใกล้ความตายไปเรื่อยๆ ฉะนั้นครับ อย่าทำเรากับว่าเราจะอยู่บนโลกนี้เป็นหมื่นๆปี ความตายแขวนอยู่เหนือหัว ในขณะที่เรายังมีชีวิต ในขณะที่เรายังมีอำนาจนั้นอยู่ จงเป็นคนดีครับ นี่คือบทสรุปจากปรัชญาสโตอิกครับ ท้ายที่สุดแล้วทุกปรัชญาจะมุ่งตรงมาที่ mortality การมรณะ การตายนั่นเอง และเพราะความตายนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะใช้ชีวิตนี้ให้เป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดทำไมเราถึงควรเป็น eudaimonia หรือ the best version เพราะเวลาเรามีจำกัดครับ และอย่าลืมนะครับที่แรกที่เราจะไปหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว คือใจคนครับ นั่นคือที่แรกที่เราจะไป และนี่ก็เป็นบทสรุปจากหนังสือ Daily Stoic ที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้กันในเอพิโซดนี้ครับ และถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงพาร์ทนี้นะครับ ตั้งแต่พาร์ทที่ 1 จนถึงพาร์ทที่ 2 ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน และหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ปรัชญา Daily Stoic ให้ลึกซึ้งครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ ยังไม่มีฉบับแปลไทยนะครับ เป็นของคุณไรอัน ฮอลิเดย์ฉบับภาษาอังกฤษ หรือถ้าหากคุณผู้ฟังอยากพัฒนาตัวเองด้วยความรู้ด้านอื่นๆครับ คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้กับช่อง Secret Diary นะครับ และสิ่งที่สำคัญคือการเดินทางสำคัญกว่าปลายทางครับ หากเราสนุกกับการใช้ชีวิต จุดมุ่งหมายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องสนใจมากนัก เพราะทุกการกระทำก็เป็นรางวัลในตัวมันเอง นั่นคือเหตุผลที่ช่อง Secret Diary เกิดขึ้นมาครับ และถ้าหากอยากเรียนรู้ลึกซึ้งกว่านี้ก็คุณผู้ฟังสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ ในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ